งอรุณสาดส่องใบไม้หนาทึบลงมายังผืนป่าดิบชื้นกลิ่นอับของเช้าวันใหม่ปะทะกับกลิ่นชื้นของดินพลานเล็กที่เดินลุยโคลนตามเส้นทางลึกในป่ากองกอยมาจนหมดแรงจึงผูกห้างขึ้นเพื่อใช้เป็นที่พักผ่อนหลบภัยโดยมีละไมอยู่ไม่ห่างละไมเจ้ายังไม่ต้องตามข้ามาก็ได้ข้าไม่อยากทำให้เจ้าต้องเดือดร้อนท่านก็รีบจ่ายค่าธนูมาให้ข้าสักทีสิข้าจะได้รีบไปข้าขอบใจเจ้าจริงๆนะละไมข้ารู้ว่าเจ้าไม่ได้ตามข้ามาเพราะแค่เรื่องเงินหรอกละไมหลบตาเบือนหน้าหนีเล็กน้อยแก้มเนียนขึ้นสีและเลื่อดังกลีบดอกพิกุลต้องแสงหัวใจของละไมเต้นแรงไม่หยุดเพราะแท้จริงแล้วละไมเองก็แอบมีเยื่อใยให้กับพรานเหล็กอยู่ไม่น้อยทว่าเพราะความเป็นหญิงความรู้สึกอันอ่อนไหวเหล่านั้นจึงถูกเก็บงำไว้อย่างแนบเนียนพูดมากนะพักผ่อนเถิดท่านพรานพรุ่งนี้ยังต้องเดินทางอีกไกลขณะที่ทั้งสองกำลังเตรียมตัวที่จะพักผ่อนจู่ๆพลานเล็กก็ได้กลิ่นสาบเฉพาะตัวของเสือลอยมาเตะจมูกเขารีบกระซิบเตือนละไมให้หมอบลงกับห้างเพราะห้างที่สร้างขึ้นในวันนี้นั้นไม่ได้สูงนักหากเสือกระโจนขึ้นมาได้พวกเขาอาจตกอยู่ในอันตรายถึงชีวิตละไมหมอบลงก่อนข้าได้กลิ่นสาบเสือท่านแน่ใจนะว่าไม่ใช่กลิ่นข้าจะว่าไปก็ไม่ได้อาบน้ำมาหลายวันแล้วพลานเล็กรีบคว้ามือละไมดึงเข้ามาหลบข้างกายแต่ด้วยความไม่ทันได้ตั้งตัวร่างของละไมก็เซล้มทับลงบนตัวของเขาอย่างจังสองร่างแนบชิดสายตาสบกันด้วยความตกใจและประหม่าต่างคนต่างนิ่งงันแล้วกับถูกตรึงไว้ด้วยช่วงเวลานั้นลมหายใจอุ่นๆจากอีกฝ่ายสัมผัสกันแผ่วเบาจนรับรู้ได้ถึงจังหวะของหัวใจที่เต้นแรงขึ้นเรื่อยๆละไมหน้าแดงซ่านรีบหลบสายตาส่วนพรานเล็กก็โอบกอดละไมแน่นขึ้นแบบไม่รู้ตัวท่านปล่อยข้าก่อนพรานเล็กหน้าแดงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดแต่ทว่าก่อนที่อะไรจะเลยเถิดมากไปกว่านี้เสียงคำรามก้องของเสือก็ดังมาคัดจังหวะอันโรแมนติกของทั้งสองลงชิไอเสือเวนพรานเล็กนึกบ่นอยู่ในใจจากนั้นก็ชะโงกหน้าลงไปดูแล้วก็ต้องชะงักด้วยความตกใจเพราะที่พรานเล็กเห็นก็คือเสือตัวหนึ่งกำลังเดินวนเวียนอยู่หน้ากรดของพระธุดงค์ซึ่งขณะนั้นท่านกำลังนั่งหลับตาเข้าสมาธิอย่างสงบนิ่งไม่ได้การละต้องรีบสอยมันก่อนที่พระท่านจะได้รับอันตรายพรานเล็กรีบประทับปืนขึ้นในท่านอนก่อนที่จะเหนี่ยวไกยิงออกไปกระสุนพุ่งตรงเข้าไปอย่างรวดเร็วเป็นจังหวะที่เสือหันหัวมาตามเสียงปืนจึงประจวบเหมาะกันพอดีระหว่างกลางหน้าผากกับลูกกระสุนแต่แล้วลูกกระสุนนั้นก็พลันระเบิดออกก่อนที่จะสัมผัสกับหน้าผากของเสือตัวนั้นทำให้เสือตกใจวิ่งหนีเข้าป่าไปแล้วพระธุดงค์ท่านก็ค่อยๆลืมตาออกจากสมาธิพร้อมกับพูดขึ้นว่าสรรพสัตว์ทั้งหลายย่อมที่จะรักชีวิตของตนเสือตัวนี้ก็มีลูกน้อยรอคอยอาหารอยู่หากแม่มันตายไปลูกๆมันก็คงจะต้องอดตายตามแม่ของมันพระธุดงค์ชราเอ่ยออกมาด้วยความเมตตาท่านมีลักษณะรูปร่างผอมสูงผิวค้ำกล้านตามกาลเวลาสวมจีวรสีมนอย่างเรียบง่ายแม้จะนั่งอยู่ท่ามกลางป่าดิบที่อันตรายแต่ท่านกลับสงบนิ่งดังหินผาเมื่อทั้งสองคนเห็นว่าพระธุดงค์ชราองค์นี้ไม่ธรรมดาจึงลงมาจากห้างแล้วเข้าไปกราบท่านเจริญพรโยมทั้งสองกลางป่าลึกเช่นนี้โยมมาทำอะไรกันหรือเรียนหลวงปู่ตามตรงผมกำลังตามล่าไอ้พญากองกอยที่มันพรากเมียและลูกผมไปหลวงปู่พระธุดงค์มองหน้าพรานเล็กด้วยแววตาเรียบเฉยแล้วกับผู้ที่หลุดพ้นจากห่วงทางโลกแล้วแต่ทันทีที่พรานเล็กสบตากับท่านกลับเห็นภาพนิมิตขึ้นมาฉับพลันเป็นภาพของตนและละไมนอนจมกองเลือดไหลชีวิตอยู่เคียงกัน
พญากองกอยตนนี้มันไม่ใช่ตัวเดิมที่โยมเคยเอาชนะมา ทางที่ดีโยมทั้งสองเลิกล้มความคิดที่จะแก้แค้นนี้เถอะแต่หลวงปู่ถ้ามัวแต่ให้อภัยแล้วเมื่อไหร่จะได้แก้แค้นเมียและลูกของผมคงนอนตายตาไม่หลับ หลวงปู่มีทางช่วยพวกเราไหมคะ หลวงปู่นั่งหลับตานิ่งอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่จะถอนจิตกลับมาแล้วค่อยๆยื่นของสิ่งหนึ่งให้กับพลานเหล็กมันเป็นวัตถุสีดำมันวาวดูภายนอกแข็งดังเหล็กกล้าแต่กระโปรงใสราวกับสามารถมองทะลุผ่านได้เหมือนแก้วใสสิ่งนี้คืออะไรเหรือครับหลวงปู่เหล็กไหลโยมต้องนำไปประสานกับธนูเพื่อให้กลายเป็นดาบอาคมแต่ขั้นตอนที่สำคัญที่สุดก็คือต้องชุบดาบด้วยน้ำที่ต้องคำสาปจากปราสาทตามเมืองธมเท่านั้นพลานเหล็กยื่นมือรับเหล็กไหลจากหลวงปู่ด้วยความเคารพก่อนที่ทั้งเขาและละไมจะก้มลงกราบแทบเท้าหลวงปู่ชราขณะที่หน้าผากของทั้งสองแตะพื้นดินเสียงแหบพล่าของหลวงปู่ก็ดังขึ้นเบาๆราวกับสายลมกระซิบผู้ใดแสวงหาด้วยกิเลสย่อมได้เพียงของลวงผู้ใดไม่แสวงหาแต่ยอมวางตนลงความจริงย่อมปรากฏทันใดนั้นภาพทั้งหมดก็เริ่มสั่นไหวและจางหายไปแล้วกับม่านมายาที่ถูกปลิดปลิวสรรพสิ่งรอบตัวพลันมืดสนิทเหลือเพียงความเงียบงันดุจสุญญตาเมื่อทั้งสองลืมตาขึ้นอีกครั้งก็พบว่าตนนอนอยู่บนห้างกลางป่าความสงสัยที่พลั่งพลูในใจนี่คือความฝันหรือว่าเป็นเพียงนิมิตท่ามกลางความไม่แน่ใจนั้นพลานเลยก้มมองมือของตนแล้วก็ต้องนิ่งงันเมื่อพบว่าเหล็กไหลยังคงอยู่ในมือนั้นท่านพรานมันคืออะไรกันแน่พลานเหล็กเงียบไปครู่หนึ่งก่อนที่จะเอ่ยขึ้นอย่างช้าๆบางสิ่งอาจไม่ได้มาเพราะเราอยากได้แต่เป็นเพราะว่าเราคือผู้ที่ถูกเลือกอีกฝากหนึ่งของผืนป่าดวงจิตของพญากองกอยล่องลอยมาอย่างเงียบงันก่อนจะค่อยๆหลอมรวมเข้ากับร่างใหม่ที่ลอยอยู่ร่างกายนั้นดูแข็งแกร่งและน่าเกรงขามยิ่งกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัดเพราะมันถูกสร้างขึ้นมาจากเลือดและเศษซากของเหล่ากองกอยทั้งหลายที่หลอมรวมกันเป็นหนึ่ง โดยร่างกายนี้ไม่มีอาวุธชนิดใดที่จะสามารถทำอันตรายอะไรข้าได้แน่นอนภายในปราสาทอันมืดมิดพลานเลยกำลังตีดาบที่หลอมมาจากธนูรวมกับเหล็กไหลที่ตนได้มาในตอนนี้ประกายของดาบเริ่มเปล่งแสงออกมาแล้วท่านพรานทำไมเราต้องเอาดาบมาชุบกับน้ำในปราสาทนี้ด้วยเขาว่าไม่เห็นมันจะจำเป็นเลยแต่ข้าว่าเจ้าพญากองกอยนั่นมันจะต้องมีสายใยอะไรบางอย่างเกี่ยวพันกับพวกขแมแน่นอนเพราะคำสาปของพระเจ้าชัยโอรมันที่ทรงแช่งพวกทาสผู้กล้าลุกขึ้นมาต่อต้านและทำลายราชวงศ์ของพระองค์นั้นรุนแรงและฝังลึกนักแรงอาฆาตนั้นอาจยังไม่ดับสูญขณะที่คำพูดยังไม่ทันจบดีเสียงกอยกอยกอยก็ดังกึกก้องขึ้นจากเพดานจู่ๆเงาดำทะมึนก็พุ่งลงมาจากความมืดพญากองกอยมันปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับแววตาแดงฉานก่อนจะกระโจนเข้าใส่พรานเหล็กในทันทีเท้าของมันกระแทกเข้ากับพรานเหล็กเข้าอย่างจังจนร่างกระเด็นไปกระแทกกับกำแพงหินดังสนั่นแล้วก็ล่วงลงไปนอนแน่นิ่งสลบไปทันทีท่านทานละไมร้องลั่นด้วยความตกใจเธอหันไปเห็นดาบที่ยังเปล่งแสงอยู่จึงรีบคว้าขึ้นมาในทันที
แล้วก้าวเข้าไปหาพญากองกอยอย่างไม่ลังเลคมดาบฟาดเฉือนลงกลางอกของพญากองกอยแต่แผลนั้นกลับลึกไม่ถึงนิ้วเลือดสีดำซึมออกมาช้าๆมันคำรามด้วยความเจ็บแต่ยังยืนหยัดได้แค่ไหลนะมันฆ่าไม่ได้หรอก เสียงแหบต่ำของมันกล่าวด้วยความโกรธกรุ่นมันค่อยๆเดินเข้าหาละไม้อย่างช้าๆแววตาเต็มไปด้วยความอาฆาตแต่ก่อนที่มันจะถึงตัวพลานเหล็กที่ฟื้นสติกลับมาก็พุ่งกระโจนใส่มันที่ด้านหลังทำให้ทั้งสองล่างกลิ้งลงไปในสระน้ำต้องสาบเสียงน้ำแตกกระจายไปทั่วห้องผิวน้ำกระเพื่อมอยู่ในความมืดก่อนที่จะได้ยินเสียงพรานเหล็กตะโกนออกมาแทงมาเลยละไมอย่ารอเสียงคำรามของพญากองกอยดังคือก้องอยู่ในความมืดแล้วกับโลกทั้งใบสั่นสะเทือนละไมลังเลดวงตาเบิกกว้างมือสั่นเทาแต่ก็รู้ว่านี่คือโอกาสเดียวเธอจึงสูดลมหายใจลึกก่อนจะตะโกนทั้งน้ำตาข้าขอโทษคมดาบที่ยังไม่ได้ชุบคำสาปจมลึกลงไปในร่างของทั้งสองที่กอดรัดกันแน่นภายในสระเลือดสีดำกับเลือดสีแดงปะปนกันในน้ำที่นิ่งสนิทแล้วประกายแสงจากดาบก็ค่อยๆดับลงแต่ทันใดนั้นเสียงร้องโหยหวนของพญากองกอยก็ดังกึกก้องสถานไปทั่วปราสาทเสียงนั้นเต็มไปด้วยความเจ็บปวดแล้วกับดวงวิญญาณที่กำลังถูกเผาผลาญด้วยไฟนรกก่อนที่ร่างของมันจะเริ่มบิดเบี้ยวสั่นไหวและในพริบตาร่างของพญากองกอยก็ระเบิดออกเป็นเสียงเลือดสีดำพวยพุ่งกลางอากาศก่อนจะสลายกลายเป็นควันดำจางๆเพราะดาบที่ละไมแทงลงไปนั้นได้ผ่านการชุบด้วยน้ำต้องคำสาปของพระเจ้าชัยวรมันเรียบร้อยแล้วและในที่สุดอำนาจอันอาถรรพ์ที่หล่อเลี้ยงพญากองกอยมาเนิ่นนานก็มอดดับลงท่านพรานเหล็กท่านเป็นยังไงบ้างข้าคงไม่รอดแล้วละไม่ท่านอย่าพูดเช่นนั้นข้ารักท่านอย่าเพิ่งตายนะโอเคงั้นข้าไม่ตายก็ได้จู่ๆพลานเล็กที่ทำท่ากำลังจะตายก็เปลี่ยนท่าทีกลับลุกขึ้นส่วนละไมก็ได้แต่นิ่งอึ้งไปเพราะตนเองแน่ใจว่าดาบที่แทงลงไปนั้นได้ผ่านทะลุตัวพลานเหล็กไปแน่นอนอ๋อแผลนั่นน่ะเหรอข้าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมจู่ๆมันก็หายไปอาจเป็นเพราะดาบนั่นส่งผลแค่ร่างของกองกอยเท่านั้นแล้วทำไมท่านไม่รีบบอกข้าถ้าข้ารีบบอกเจ้าแล้วจะได้ยินคำว่ารักออกมาจากปากของเจ้าเหรอละไมบ้าไอ้พรานเหล็กบ้าละไมวิ่งเข้าไปทั้งน้ำตาทุบอกพลานเหล็กด้วยแรงอารมณ์แต่ยังไม่ทันที่เธอจะได้พูดอะไรพลานเหล็กกับฉวยจังหวะนั้นดึงเธอเข้ามากอดเอาไว้แน่นด้วยอ้อมกอดที่แข็งแรงและเต็มไปด้วยมัดกล้ามเสียงหัวใจของทั้งคู่ดังก้องในความเงียบก่อนที่สายตาจะสบกันอีกครั้งนานพอจะทำให้ทุกถ้อยคำไม่จำเป็นอีกต่อไปละไมหากจะมีสิ่งใดทดแทนข้าธนูของเจ้าได้ข้าขอวางทั้งหัวใจและชีวิตไว้แทนนับจากนี้ไปทุกลมหายใจของข้าจะเป็นของเจ้าแต่เพียงผู้เดียวท่านพูดอะไรออกมานะข้าจะละลายแล้วนะ